วันนี้เราอยู่กันที่ N4 Stage นะครับ Stage ของ Adamson ใน Wonderfruit นะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยข้างในนะครับไปนี่นะครับก็คือระบบเสียงของเราทั้งหมดในวันนี้นะครับก็อย่างตัวที่ใช้เป็นเมนนะครับก็จะใช้รุ่น CS10P นะครับจำนวน 5 ใบนะครับในงานนี้เราแขวนเป็นแนวนอนเนาะเพราะว่าจริงๆมีหลังคาค่อนข้างต่ำนะครับถ้าแขวนแนวตั้งมันน่าจะติดหัว DJ อะไรเยอะไปเนาะแต่ทีนี้เราก็ได้เปลี่ยนมุมกระจายเสียงแหลมนะครับเป็น100 องศาในแนวนอนแล้วก็50 องศาในแนวตั้งนะครับก็พยายามกระจายให้ได้มากที่สุดในการครอบคลุมเสียงพื้นที่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับส่วนซับวูฟเฟอร์นะครับเราใช้เป็น CS119 นะครับจำนวน5ใบนะครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้เนาะทำเป็นซับอาร์เรย์นะครับแต่ก็ไม่ได้อาร์คซับเท่าไหร่ก็เราต้องการให้มันครอบคลุมพื้นที่เนาะไม่ต้องการให้บีบมุมกระจายมากเท่าไหร่นะครับก็เลยใช้เป็นวางติดกันแบบนี้เลยจำนวน5ใบอยู่ด้านหน้านะครับคอนเซปต์ของเวทีนี้นะครับซึ่งเป็นเวทีใหม่จากทาง Wonderfruit นะครับซึ่งทำปีนี้เป็นปีแรกร่วมกับ Sonos Liba เนาะแนวเพลงในที่นี้นะครับก็จะเป็นซอฟต์เป็นแอมเบียนนะครับหรือว่าเป็นใครต้องการผ่อนคลายจากการปาร์ตี้ข้างในนะครับก็ย้ายมาเวทีนี้ก็เป็นจะได้เห็นว่ามีหมอนหลายๆใบนะครับแล้วก็เป็นแนวเพลงค่อนข้างรีแลกซ์สมจริงนะครับเพราะว่าเราโปรไวด์ระบบทั้งหมดเป็น360องศาทั้งหมดนะครับประมาณนี้แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับที่ลำโพงอื่นๆที่เราทำเป็นลำโพงเซอร์ราวด์นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับลำโพงเซอร์ราวด์นะครับเราจะใช้เป็นรุ่น CS7P นะครับก็ติดตั้งอยู่ข้างละ3ใบครับมีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาของเวทีนะครับเราได้ทำแคลมป์ไปจับกับตัวไม้ไผ่เพื่อให้เข้ากับอินทีเรียดีไซน์ของเขานะครับก็สวยงามเนาะการติดตั้งแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเราน่าจะพยายามเฉลี่ยให้เสียงของซับวูฟเฟอร์มีความน่าสนใจมากขึ้นจากการที่เราจะได้ยินซับมาจากข้างหน้าจุดเดียวนะครับก็เรามีซับวูฟเฟอร์ข้างหลังด้วยนะครับอีก1ใบอยู่ตรงนี้พร้อมกับเซอร์ราวด์ด้านหลังอีก3ใบนะครับรวมทั้งหมดนะครับลำโพงเซอร์ราวด์รุ่น CS7P เราจะใช้ทั้งหมด9ใบนะครับอยู่ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับก็เดี๋ยวถ้าระบบมิกเซอร์หรือว่าโปรเซสเซอร์อื่นๆนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในคอนโทรลกันอีกทีนะครับไปโอเคครับสำหรับระบบโปรเซสเซอร์ทั้งหมดนะครับจะเห็นจากคอนโทรลที่ตรงนี้เลยเนาะสำหรับโปรเซสเซอร์ Special Machine นะครับก็จะตั้งอยู่ตรงนี้จิ้งเป็นโปรเซสเซอร์จากทาง Adamson นะครับที่จะ provide ระบบเสียงให้ได้360องศาแล้วก็มีการคำนวณแบบ Spatial Audio นะครับคือจับพื้นที่ทั้งหมดมาคำนวณกันในการเคลื่อนย้ายแต่ละ movement นะครับส่วนมิกเซอร์ที่เราใช้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่พลาด D-Live จาก Allen & Heath นะครับซึ่งปีนี้เราใช้เป็น DM48 เนาะตัว Mix Rack แล้วก็มีการ์ดดันเต้ด้วยเพื่อที่จะส่งสัญญาณในเฟสติวัลนี้ให้ได้ง่ายๆเนาะเพราะว่าบางทีศิลปินเตรียมมาอย่างเงี้ยถ้าลำโพงเรามีเอาท์พุตค่อนข้างเยอะเราสามารถเล่นกับการออกแบบระบบนี้ได้ค่อนข้างเยอะครับก็จากศิลปินก็ต้องมีchannel ที่ส่งมาเป็นระบบเสียงเนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นกันถ้าเราจะใช้อนาล็อกอะไรเงี้ยก็น่าจะเสียเวลาเนาะก็น่าจะใช้ผ่านโปรโตคอลดันเต้ไปส่วน Surface ที่ใช้คอนโทรลตัว Mic Rack ก็จะเป็น CTI 1,500นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่เป็นไทเทเนียมเนาะเพราะว่าเป็นทัวริงแล้วก็เบานะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาสำหรับตัวนี้แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมี Switch Network นะครับจาก Agoda เนาะงานนี้เราต้องใช้ระบบค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะว่าระบบ Network สำคัญต่อระบบเสียงเรามากไม่ว่าจะเป็นการคอนโทรลตัวมิกเซอร์นะครับแล้วก็การส่งสัญญาณดันเต้นะครับรวมถึงการคอนโทรลตู้ลำโพงทุกใบด้วยนะครับเราวิ่งระบบเน็ตเวิร์กทั้งหมดนะครับก็มีสายแลนต่อถึงทั้งหมดเพื่อที่จะดูค่าอุณหภูมิอินคลิโนมิเตอร์สถานะของตู้ว่ายังทำงานปกติไหมแบบเรียลไทม์นะครับก็ระบบทั้งหมดนี้ก็จะเชื่อมต่อกันผ่าน Agora Network นะครับก็เห็นได้อยู่ตรงนี้จิ้งกับตรงนี้มี Luminex ด้วยนะครับจากทาง Adamson โอเคครับส่วนโปรเซสเซอร์ต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้แต่เราจะมี State Box อยู่ที่ด้านหลังนะครับซึ่งเป็นใช้ Output แยกสำหรับลำโพงตัวเมนด้านหน้านะครับคือใช้ Pram Preamp นะครับจาก Allen & Heath นะครับซึ่งเป็น Preamp Premium 32 บิต 96K อีก
ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจของ Allen & Heath สำหรับเวที N4 ก็จะมีประมาณนี้ครับบรรยากาศในงานและศิลปินต่างๆในงานนะครับภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับไป Hi, my name is Kin Leon. I'm from Singapore. I'm an artist, composer, sound designer, and I'm really happy to be playing here at Wonderfruit 23. I mean, it's my first time using the Adamson Fletcher machine. I've done surround sound back in Singapore, quite a few surround sound installations actually, but I've not seen a system that kind of integrated with the software aspect. Like the software is so smooth and moving objects around is like playing a game. It's so fun. At first I was a bit confused because the sound system was actually, sometimes the left side was louder than the right side, but I thought it was something wrong with my music. But then I realized that it was because it was moving in a circular motion. So actually the sound was traveling constantly, and all the different outputs, which there are four, they are constantly moving in different directions, and so that creates a very immersive and spatialized effect. Cool. I just finished the sound check, and I have to say, I've been flipping out. Really, this is nothing like this in the world so far. It's so amazing that a performer can hear the sound from many ways, and a performer can also be lost and be immersed with the sound. And this is just amazing experience, and I feel very honored. เหมือนฝันไปเลยครับเหมือนกับว่าแบบมันเหมือนช่วงที่แสดงเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนาะแล้วก็พอเราลงมาปุ๊บกว่าเราจะ back to reality ได้เนี่ยใช้เวลาสักพักเลยเมื่อก่อนเนี่ยperception ของคนฟังคือดนตรีอยู่ข้างด้านหน้าแล้วก็ดนตรีเดินทางจากด้านหน้ามาหาเราถูกไหมฮะแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นบ่อหรืออ่างอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยตัวเซนเตอร์ของคนฟังเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางตัวดนตรีเองเนี่ยตัวเสียงเองมันก็ยังเดินทางได้รอบทิศแล้วแบบว่ามันทำให้มันจากที่ผมมองเครื่องดนตรีเป็นแค่เสียงกลองและการเดินทางเป็นเส้นตรงอย่างเดียวกลายเป็นผมสามารถเล่นกับการเดินทางของเสียงจริงๆตั้งแต่ก่อนมาก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาเล่นที่เวทีนี้นะครับกับระบบเสียงนี้พอได้มา experience จริงๆแล้วแบบมันแบบ seamless มากในการที่จะขยับหรือ move around อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงเมื่อก่อนก็คือเวลาทำอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าไม่ออโตเมตใน Ableton Live ก็ออโตเมตผ่าน Live Coding ที่เราทำแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดแต่อันนี้มันพอเราทำผ่านระบบเนี้ยแล้วระบบมันทำออโตเมตให้เราหรือเราเลื่อนของเราเองได้แล้วระบบมันอย่างที่เพมบอกว่ามัน seamless มากๆมันเป็นธรรมชาติมากๆทุกอย่างที่มันเลื่อนมันไม่ได้รู้สึกว่าเสียงมันหายวุบไปแต่มันแบบค่อยๆไปแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันสเปเชียลมากๆมันพิเศษมากๆตั้งแต่ได้บีฟมาว่าได้เล่นแล้วก็เขาบอกว่าต้องเป็นแอมเบียนผมก็ทำใหม่หลายรอบอยู่ประมาณ 2-3 รอบเลยครับใช้เวลาทั้งเดือนยังไม่ได้ทำไฟนอลเลยพี่เผื่อมานั่งทำเซตอยู่เดี๋ยวต้องกลับไปทำไฟนอลให้อาจารย์ด้วยแล้วก็แบบก็ถือว่าผมว่าคุ้มค่าที่แบบยอมเหนื่อยยอมไม่หลับไม่นอนเพื่อมาทำเซตให้คนได้ฟังผมชอบมาก My music is quite textural in general, so I was trying to kind of separate it into like as many tracks, as many pieces as possible, so I could move around the room in certain ways. It was a bit of a challenge to do because obviously I didn't know, I was kind of going in a bit blind, but I've got kind of low frequency elements like bass and like drums and things like that, quite central and like staying in one place, but vocals like moving around the room, glittery arps and things like that, like also kind of moving around the room. Kind of made an extra effort to make stuff go crazy and move around as much as possible. I'm very thankful I get to challenge myself and push myself to make my sound bigger. For this show, I wanted to have sounds that had a lot of textures, so it would float everywhere, and then when people listen,
they don't know where the intricate sounds are coming from. So I worked really hard to make a down-tempo, ambient, ethereal kind of set. It was quite special because this was a DJ set. However, everyone was sitting down. So normally I'm used to people just dancing or maybe getting a bit crazy or letting themselves go. But however, this was more of a listening experience. I'm not really moving around or anything. I'm more in tune with the music. When I finished the set, I got a sitting ovation. So everybody sitting down, they were clapping, and it was really heartwarming and touching. And because it gave me the confirmation that they sat through that whole emotion that I had prepared through the music. So it was a very nice experience. เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายนิดนึงด้วยสถานที่แล้วก็การที่เราอยู่บนเวทีบางทีเราไม่ได้ยินสิ่งที่เขาได้ยินกันแต่ว่าการที่เราได้มาบังคับเสียงในวิธีแบบนี้มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างใหม่แล้วก็ผมรู้สึกว่าด้วยแนวเพลงที่เราเล่นมันช่วยสร้างบรรยากาศได้ดีมาก It's been quite rewarding because besides several challenges that we ran into, it's turned out to be quite successful. I like seeing the people come and enjoy the experience. So it means we're giving them what they came out for, you know. We have many artists come and to play in an immersive system, so some of them play the game, came with separate tracks, so they separate outputs from their DAW or from their instruments to fit the Fletcher machine, and we were able to create a wide environment with that, so it was quite impressive. Everything has been very challenging. It's been a lot of work, a lot of emotions, from excitement to exhausting. Final result has been very good. I think we are all very happy. Everybody who has performed and our team, including Adamson, Sylvain and Carlos, very happy. At the beginning I was worried as well about the team, like how will you face it, because it's been tough, you know, it's not easy conditions, so I'm so proud of the whole team. I'm so happy that you manage it so well as you always do, all Sonos Libra team, so again, it's an amazing experience that I'm gonna miss it and hopefully we can come back next year. จบไปแล้วนะครับสำหรับ Wonderfruit ในปีนี้กับอดัมสันนะครับก็ไว้เจอกันนะครับ Wonderfruit Live Life Wonder